ก็เป็นไปตามคาดนะครับสำหรับ iPhone Air ผ่านไปไม่ถึงปีลดราคาเรียบร้อยแต่เป็นการลดราคาจากตัวแทนจำหน่ายนะ Apple ยังขายราคาเดิมรวมถึง iPhone 15 เนี่ยตัวแทนจำหน่ายเขาก็ลดราคาเหมือนกันตอนนี้เหลือไม่ถึง 20,000 บาทแล้วเดี๋ยวเรามาดูทีละประเด็นนะเริ่มต้นจากตัว iPhone Air ก่อนเราจะมันได้นะว่าตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone Air มาราคาเริ่มต้นของเขาจะอยู่ที่ 39,900 บาทหลายคนบอกว่ามันแพงมากกับสิ่งที่ได้มาหลายสิ่งถูกตัดออกไปกล้องหลังก็มีแค่ตัวเดียวแบตเตอรี่ก็ไม่ได้จุมากลำโพงก็มีตัวเดียวอีกหลายคนไม่ค่อยชอบเลยก็มีการคาดการณ์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย Apple ควรจะขาย iPhone Air ในราคาอยู่ที่ 30,000 ต้นๆหรือประมาณ 32,900 บาทและตอนนี้ก็เป็นความจริงแล้วแหละเพราะว่าในช่วงก่อนปิดปีใหม่นะครับจนถึงหน้าตอนนี้นะราคา iPhone Air ที่ Apple ขายอยู่ยังคงเป็นราคา 39,900 แต่ว่าตัวแทนจำหน่ายนะอย่างเช่น Studio 7 Banana และอื่นๆเนี่ยเขาก็ได้ปรับราคาลงมาเรียบร้อยแล้วเครือข่ายมือถือก็ปรับเหมือนกัน True D-Tag AS ก็ปรับเช่นกันเหลือเพียง 32,900 บาทเท่านั้นแต่ทีนี้ถ้าเราไปดูในแอปส้มเนอะอย่างเช่น Shopee เนี่ยเมื่อกดเข้าไปดูตัวแทนจำหน่ายบางเจ้าเนี่ยถ้าเราใช้โค้ดส่วนลดเข้าไปอีกเนี่ยตัวเครื่องจะอยู่ที่ 39,000 บาทเท่านั้นหรืออาจจะต่ำกว่า 30,000 ก็ได้นะสำหรับใครที่มีโค้ดเยอะๆถามว่าณตอนนี้ iPhone Air ที่ปรับราคาลงมาผมตีเป็นราคาที่ปรับลงมาเริ่มต้นละกันก็คือ 32,900 ยังน่าซื้ออยู่ไหมผมว่าก็น่าซื้ออยู่นะเพราะว่ามันลดไปตั้ง 7,000 บาทเนื่องจากราคาเต็ม 39,900 บาทและถ้าเราใช้โค้ดเข้าไปอีกมันก็ได้ถูกกว่านั้นนะครับจุดเด่นของตัว iPhone Air เนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันบางเบาให้สเปคระดับโปรเหมือนกับตัว iPhone 17 Pro มาย่ออยู่ในร่างที่มันเล็กลงนะครับหน้าจอ 6.5 นิ้วโปรโมชั่น 120 Hz ชิปใช้ชิป A19 Pro ด้วยกล้องหลังถึงแม้จะมีตัวเดียวแต่ว่าเป็นกล้องหลังฟิวชั่นคาเมรานะครับ48 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายภาพได้ดีแล้วก็คมชัดด้วยแล้วก็รุ่นนี้นะขึ้นแท่นเป็นสมาร์ทโฟนที่บางเบาที่สุดเท่ามีมาของ Apple ด้วยก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้ตัวเครื่องเบาๆซึ่งรุ่นอื่นเนี่ยทำไม่ได้นะครับทีนี้ส่วนต่าง 7,000 ที่มันลงมาเนี่ยผมมองว่ามันทำให้ตัว iPhone Air เนี่ยน่าซื้อจริงๆนะครับคนที่แบบเล็งไว้อยากรอให้มันลดตอนนี้มันก็ลดแล้วแหละก็สามารถซื้อกันได้จุดขายของเขาเนี่ยมันก็มีหลายๆข้อเหมือนที่ผมพูดมาอาร์ตก็พูดไปแล้วหลายคลิปก็สามารถไปย้อนชมกันได้แต่ทีนี้นะครับผมจะมาย้ำอีกทีว่าใครกันแน่ที่เหมาะกับตัว iPhone Air ข้อเดียวเลยก็คือคนที่ชอบดีไซน์ที่บางแล้วก็เบาของ iPhone เราจะหา iPhone ที่บางและเบาขนาดนี้ไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ข้อแรกข้อที่2สเปคที่มันเกือบโปรแล้วแหละเพราะว่าเขาใช้ชิป A19 Pro นะหน้าจอก็ไม่ได้แบบเล็กนะหน้าจอ 6.5 นิ้ว refresh rate ก็120 Hz ด้วยใช้งานเนี่ยลื่นๆไหลๆแบตเตอรี่ก็ทรงๆอยู่และอีกข้อหนึ่งนะครับตัวเครื่อง iPhone Air เนี่ยทุกประเทศในโลกนี้นะครับที่ Apple ขายจะเป็นรุ่นเฉพาะ eSIM เท่านั้นไม่มีถาดซิมดังนั้นเนี่ยใครที่ไม่เคยใช้ตัว eSIM มาก่อนก็ต้องศึกษาตรงนี้ให้ดีนะครับอันนี้คือเรื่องของ iPhone Air ทีนี้ใครบ้างเนี่ยที่ไม่เหมาะกับรุ่นนี้นะครับข้อแรกนะครับก็คือสิ่งที่มันหายไปที่เราอาจจะต้องใช้มันอย่างเช่นกล้องอัลตร้าไวด์อย่างเงี้ยเราเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพแบบมุมกว้างiPhone Air ไม่มีนะครับอย่างที่2ลำโพงมีตัวเดียวใครที่ชอบแบบเปิดลำโพงฟังเพลงอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องแบบพิจารณานิดนึงเพราะว่า iPhone Air มันทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เสียงก็น้องอาร์ตก็ลองให้ฟังแล้วนะมันก็ไม่ได้แย่แต่ผมมองว่ารุ่นอื่นนะรุ่นที่อย่างเช่น iPhone 17 เฉยๆอย่างเงี้ยเขามีลำโพง2ตัวมันยังดูดีกว่าเยอะเลยนะครับและอีกข้อหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของ eSIM นั่นแหละนะถ้าใครที่แบบว่าจะต้องสลับใส่ซิมบ่อยๆอย่างเงี้ย eSIM มันไม่เหมาะอยู่แล้วครับเพราะ eSIM มันต้องเป็นการลงทะเบียนซิมถ้าเราอยากใส่หลายซิมก็ต้องลงทะเบียน eSIM หลายเบอร์อะไรเงี้ยก็เสียเงินเพิ่มนิดนึงนะอันนี้ก็คือเรื่องของ iPhone Air นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์แล้วกันนะครับว่าเป็นร้านไหนที่เขาปรับราคาใหม่บ้างจะมีทั้งราคาที่ปรับลงมาแล้วเป็น 32,900 รวมถึงที่สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้ด้วยเดี๋ยวจะปักไว้ให้นะครับต่อมาก็จะเป็นของ iPhone 15 นะครับวันนี้เป็นวันที่ 5 มกราคมปี 2569 ผมเข้าไปเช็คดูเนี่ยราคาตอนนี้เป็น 20,000 นิดๆแหละ 29,000 นะถ้าผมจำไม่ผิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ช่วงวันหยุดปีใหม่ราคามันดั้มลงไปไม่ถึง 20,000 นะครับอยู่ที่ 19,000 กว่าบาทแต่ว่าผมเข้าไปเช็คแล้วถ้าเราใช้โค้ดส่วนลดของShopee Lazada อย่างเงี้ยก็จะได้ราคาที่มันถูกลงนะครับก็คือไม่ถึง 20,000 บาทนั่นแหละตัวแทนจำหน่ายได้ปรับราคาขายนะครับของตัว iPhone 15 ลงนะก่อนหน้านี้มันจะเกิน 20,000 นะครับตอนนี้มันอยู่ที่ 20,000 แล้วก็ต่ำกว่าถามว่าน่าซื้อไหมมันน่าซื้อนะครับเพราะว่า iPhone 15 ที่ขายที่ตัวแทนจำหน่ายพวกนี้มันเป็นเครื่องมือ1นะครับไม่ได้เป็นเครื่องมือ2เป็นของใหม่เลยทำไมผมถึงเอา iPhone 15 มาพูดเพราะว่าปีที่แล้วนะครับอย่างปี 2568 เนี่ย iPhone 13 เนี่ยจะเป็นรุ่นที่คนเนี่ยซื้อค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่ามือหนึ่งที่ทั้งตัวแทนจำหน่ายเครือข่ายมือถือรวมถึงร้านค้าออนไลน์เนี่ยขายกันเยอะมากราคาเขาจะวิ่งอยู่ที่สัก 15,000-16,000 ประมาณนั้นแต่ทีเนี้ยด้วยราคาของ iPhone 15 ที่มันปรับลงมานะครับต่ำกว่า 20,000 เนี่ยมันน่าซื้อมากๆเพราะว่ามันมีหลายสิ่งที่
iPhone 13 ไม่มีนะครับอย่างแรกก็คือ iPhone 15 เนี่ยเขาใช้พอร์ต USB-C แล้วนะ iPhone 13 เนี่ยยังใช้ Lightning อยู่ Type C เนี่ยมันดีกว่า Lightning หลายประเด็นนะครับเราซื้อที่ชาร์จหัวชาร์จอย่างเดียวสายเดียวเนี่ยสามารถใช้ได้หลากหลายยังไง Type C ก็ดีกว่านะครับข้อที่2เนี่ยกล้องครับกล้องหลักของตัว iPhone 15 เนี่ยจะเป็นกล้อง 48 ล้านพิกเซลซึ่งคมชัดกว่า iPhone 13 เยอะแหละบางคนเนี่ยอาจจะชอบสกินโทนของ iPhone 13 เนอะแต่ว่าของ 15 เนี่ยมันชัดกว่านะครับแล้วก็เขามีกล้อง Ultra Wide ให้ด้วยสามารถถ่ายภาพมาโครได้มุมกว้างก็ได้นะอันนี้คือข้อดีของตัว iPhone 15 นะครับลืมบอกไปว่ากล้องหลักของ iPhone 15 ที่มีความละเอียด 48 ล้านพิกเซลเนี่ยเราสามารถครอปถ่ายเหมือนเทเลโฟโต้ได้ด้วยนะถ่ายภาพพอร์เทรตได้ดีแล้วก็สวยงามด้วยนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ย iPhone 15 เขามี Dynamic Island แล้วนะครับเพราะว่า iPhone 13 เนี่ยยังเป็นรอยบากเหมือนเดิมนะ Dynamic Island เนี่ยใช้งานได้หลากหลายนะครับสามารถดูสรุปการแจ้งเตือนได้สามารถเป็นทางลัดในการใช้แอปต่างๆได้ดังนั้นเนี่ย 15 เนี่ยมันดีกว่า 13 หลายจุดเลยถ้าให้ผมเชียร์เนี่ยผมเชียร์ 15 นะถ้าใครจะซื้อนะตอนนี้แล้วก็มีงบอาจจะไม่ถึง 20,000 15 เนี่ยน่าซื้อสุดๆนะครับเพราะว่าชิปก็ใหม่กว่ากล้องก็ดีกว่าตัวเครื่องเนี่ยก็แรงกว่าด้วยนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังเรื่องของตัว iPhone Air รวมถึง iPhone 15 ทีนี้เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆให้ละกันเป็น3เคสนะว่าแต่ละรุ่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างข้อแรกเนี่ยถ้าใครนะครับมีงบอยู่ที่ 15,000 จนถึง 17,000 อยากได้เครื่องใหม่เนี่ยคุณก็สามารถซื้อ iPhone 13 ได้นะครับถ้าเรามีงบแค่นี้จริงๆไม่ได้เกินละอยู่แค่นี้มี 15,000 16,000 ไม่เกินนะครับก็ iPhone 13 ได้ข้อที่2ถ้าเรามีงบไม่เกิน 20,000 อาจจะมีสัก 18,000 ถึง 20,000 อย่างเงี้ยก็สามารถซื้อ iPhone 15 ได้นะครับเป็นมือหนึ่งอย่างที่บอกมันมีข้อดีหลายๆอย่างที่มันดีกว่า iPhone 13 นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากซื้อ iPhone ที่ใช้ยาวๆแล้วแหละ 15 ยังไงก็ดีกว่า 13 นะครับสุดท้ายฟันธงนะครับเรื่องของตัว iPhone Air รวมถึง iPhone 15 เนี่ยยังน่าซื้อในปี 2026 ไหมผมบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับสำหรับคนที่มีงบจำกัดตัว iPhone Air เนี่ย 32,900 น่าซื้อนะครับสำหรับคนที่อยากได้ตัวiPhone รุ่นล่าสุดสเปคทันสมัยเครื่องบางเบาอันนี้น่าซื้อใช้โค้ดเข้าไปอีกเนี่ยเหลือ 39,000 เท่านั้นนะครับส่วน iPhone 15 เนี่ยถ้าเรามีงบไม่เกิน 20,000 ยังไงก็ไปได้นะครับถ้าผมแนะนำจริงเนี่ยถ้าเรามีเงินก้อนหนึ่งอยากได้ iPhone เครื่องใหม่มันก็ไม่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องซื้อแบบรุ่นใหม่เสมอก็สามารถไปดูทางเลือกพวกนี้ได้เนอะอย่างเช่นตัว iPhone 15 iPhone 13 เนี่ยก็มีทางเลือกให้เราดูเยอะแยะมากมายหลากหลายนะครับเพราะย้ำอีกทีว่าเครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่องมือหนึ่งไม่ได้เป็นเครื่องมือสองนะครับโอเคครับเนี่ยมันเป็นโอกาสทองแล้วแหละใครเล็งรุ่นไหนไว้รอมาลดราคาตอนนี้มันลดแล้วนะครับเพราะว่าเราไม่รู้นะว่าอนาคตหลังจากนี้ตัวเครื่องเนี่ยจะมีพร้อมจำหน่ายอยู่หรือเปล่าบางทีมันอาจจะขายดีจนแบบไม่ได้เติมสต็อกแล้วไม่มีของขายก็ได้ใครที่เล็ง iPhone 13 ไว้ iPhone 15 ไว้ iPhone Air ไว้เนี่ยก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะครับก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานในมดของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นมดขอลาไปก่อนแล้วเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ